ดคอปเตอร์นะครับการเรียนรู้ในการสร้างและควบคุมเนี่ยเราจะต้องรู้แกนต่างๆของควอดคอปเตอร์นะครับโอเคอันดับแรกเราเริ่มต้นจากการขึ้นลงครับขึ้นลงในลักษณะขึ้นลงแบบนี้เราใช้ใบพัด4ใบพัดในการออกแรงยกนะครับพลิกหน้าหลังอย่างนี้เราเรียกว่ามุมพิษนะครับอันนี้โรซ้ายโรนะซ้ายขวาในโรแล้วก็แกนหันหัวแบบนี้เรียกว่ายอโรพิษยอนะครับก็ต้องต้องกำหนดไว้นะครับเพื่อเวลาเราเขียนโปรแกรมหรือการควบคุมเนี่ยเราจะต้องรู้ใบพัดหมุนอันนี้ในแนวแกนเนี่ยจะไปหมุนในทิศทางเดียวกันนะครับอันนี้หมุนทวนเข็มส่วนนี้ก็หมุนตามเข็มนะครับหมุนตามเข็มตัวนี้กับตัวนี้จะต้องหมุนทิศทางเดียวกันใบพัดเนี่ยองศาของใบพัดจะเปิดสังเกตมันจะเปิดขึ้นเพื่อตักลมนะเวลาหมุนตัวนี้เวลาหมุนต้องหมุนทิศทางนี้ทิศทางตามเข็มเพื่อจะตักลมเพื่อออกแรงยกนะครับอันนี้ก็ดูองศาของใบพัดนะครับใบพัดเปิดทางนี้ก็ต้องหมุนทางนี้เพื่อเพื่อตักลมแล้วยกแล้วเพื่อยกลำตัวขึ้นอันนี้เป็นบัตเลตมอเตอร์1,000 kV ควบคุมด้วยความเร็วด้วย ESC หรือ Electronic Speed Control สองในแนวแกนนี้นะครับในแนวแกนนี้สรุปในแนวแกนนี้นะครับมอเตอร์หมุนทิศทางเดียวกันนะครับแนวแกนนี้มอเตอร์หมุนทิศทางเดียวกัน2แกนนี้จะหักล้างแรงหมุนในแนวแกนยอนะครับเพื่อให้มอเตอร์อยู่ในลักษณะทรงตัวในนิ่งๆนะครับเพื่อหักแรงยอไม่ให้หมุนนะครับเวลาหมุนมอเตอร์ทั้งหมด4ตัวเนี่ยคอร์ดคอปเตอร์ตัวนี้หรือมอเตอร์4ตัวนี้จะขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับก็แกนนะครับต้องรู้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเขียนโปรแกรมเราจะได้รู้ว่าเราคอนโทรลอะไรอันนี้ส่วนนี้ก็คือบอร์ดที่ทำขึ้นมาเพื่อส่งสัญญาณมาควบคุมตัว ESC นะครับโดยจะคุยในรายละเอียดต่อไปนะครับสำหรับส่วนที่จะต้องรู้อันดับแรกเลยก่อนที่จะเริ่มสร้างนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของวงจรในการที่จะต่ออุปกรณ์นะครับส่วนแรกก็บอร์ด Arduino Uno นะตัวนี้โปรเจกต์ตัวนี้เราใช้ Arduino Uno นะครับแล้วก็ใช้ตัว MPU 6050ซึ่งเป็นเซนเซอร์ไจโรนะครับเพื่อวัดระดับนะครับแล้วก็มาเขียนโปรแกรมเพื่อให้บาลานซ์นะครับบาลานซ์ตัวควอดคอปเตอร์ของเรานะครับในการเช็คการเอียงนะครับในทิศในแต่ละแกนนะครับแกนโลยอพิษโลนะครับโอเคทีนี้เรามีมอเตอร์4ตัว1 2 3 4นะครับที่เรียกว่าควอดคอปเตอร์ในส่วนของทิศทางนะครับเคาน์เตอร์คล็อกไว้ก็คืออันนี้ทวนเข็มนะครับทวนเข็มใบพัดจะหมุนทวนเข็มนะครับอันนี้คือทิศทางด้านหน้านะครับถ้าเราต่อวงจรแบบนี้นะครับนี่คือทิศทางด้านหน้านะครับอันนี้คล็อกไว้ก็คือหมุนตามเข็มสังเกตว่าคล็อกก็คือคล็อกไว้กับคล็อกไว้เนี่ยอยู่ในแกนเดียวกันเคาน์เตอร์คล็อกไว้กับเคาน์เตอร์คล็อกไว้นะครับในแกนเดียวกันนะส่วนตัวเซนเซอร์ MPU 6050นะครับที่ตัวชิปตัวนี้จริงๆจะเป็น GY ในบอร์ดเนี่ยจะเป็น GY 521แต่ว่าตัว CPU เนี่ยจะเป็น MPU เนี่ย6050ครับสังเกตที่ดอทที่ชิปนะครับจะมีดอทอันนี้ให้อยู่ทางด้านหลังนะถ้าวางผิดเนี่ยตัวควอดคอปเตอร์ของเราจะควบคุมผิดทิศทางนะครับ
อันนี้ต้องตรวจเช็คด้วยนะส่วนตัวรับของตัวรีโมทนะก็ต่อที่พิน8 ถึง 11นะครับสำหรับตัวรับของรีโมทนะครับก็พินนะครับขาที่channel ที่1นะครับเราก็ต่อเข้ากับพิน8ก็ไล่ไปใน8 9 10 11นะครับก็ตามนี้อย่างอื่นยังไม่มีอะไรครับเพราะว่าตัว MPU 6050หรือตัวบอร์ดจะเป็นตัวนี้จริงๆบอร์ดจะเป็น GY 521 ต่อแบบใช้ I2C Protocol นะ I2C มีขา2 ขา4 ขาใช้งานก็คือมีไฟ5 โวลต์แล้วก็กราวแล้วก็คล็อกแล้วก็ Data ก็ต้องต่อในบอร์ดเนี่ยจะมีขา SCL กับ SDA นะครับก็ต่อเข้าไปต้องดูใต้บอร์ดนะดูพินของบอร์ดมี SCL กับ SDA นะครับส่วนตัวนี้เวลาวางต้องวางให้อยู่ตรงกึ่งกลางของควอดคอปเตอร์นะก็ส่วนนี้คือวงจรนะครับมาดูเพื่อเป็นองค์ประกอบในการไวริ่งสายหรือประกอบเข้าไปส่วนESC นะครับ ESC นะครับ3 สายต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับอันนี้คือฝั่งมอเตอร์นะครับฝั่งไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงเท่ากับไฟเลี้ยงของมอเตอร์นะครับก็คือต่อเข้าไปที่บอร์ดpower นะครับเราจะต้องทำเป็นวงจรต่อไฟนะครับสีแดงเนี่ยฮะสีแดงทั้งหมดเนี่ยต่อเข้าด้วยกันเราใช้แบตเตอรี่ 11.1 โวลต์นะครับหรือ 3S เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องแบตเตอรี่ต่อไปแล้วก็ต่อเข้ากับกราวนะครับกราวทั้งหมดจะต้องต่อคอมมอนกันนะครับต้องต่อคอมมอนเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งรีโมททั้ง ESC แล้วก็ตัวบอร์ด Arduino เองนะครับกราวทั้งหมดต้องต่อคอมมอนเข้าด้วยกันสำหรับมอเตอร์นะครับถ้าเราเดี๋ยวจะมีขั้นตอนการทดสอบมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนฝั่งสายคอนโทรลของ ESC นะครับก็จะมีสายสัญญาณควบคุมนะครับมอเตอร์ต่อเข้าที่ P4 P5 P6 P7 นะครับตามตำแหน่งตรงนี้นะครับ5 6 P4 P5 P6 P7 ส่วนสายไฟเลี้ยงนะครับก็ไฟเลี้ยง5 โวลต์นะครับดึงมาจากบอร์ด Arduino ได้เลยนะครับ5 โวลต์ก็ประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรของไฟเลี้ยงตัวนี้ได้อธิบายไปแล้วนะก็มี5 โวลต์ครับ4 ถึง 8 โวลต์นะก็กราวก็ต่อเข้าด้วยกันกับบอร์ดครับไฟเลี้ยง5 โวลต์ก็คอนเนคเข้า5 โวลต์ได้เลยครับยังไงถ้ามีส่วนไหนตกหล่นเดี๋ยวจะเขียนเพิ่มนะก็คืออย่างไฟเลี้ยงอะไรพวกนี้จริงๆด้วยความที่เราเข้าใจว่าทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างมันต้องมีไฟเลี้ยงนะครับส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องเนี่ยเดี๋ยวจะไล่เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็จะอธิบายในส่วนต่อไปนะถ้ามันยังไม่ครบถ้วนก็จะอธิบายเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับนี่คือ ESC นะอันนี้ก็คือฝั่งมอเตอร์นะครับมอเตอร์บัตเลตจะมี3 เส้นนะครับก็บัตรคีย์เข้าไปนะครับฝั่งไฟเลี้ยงแล้วก็สายควบคุมนะครับก็นะครับออกจากด้านนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงมอเตอร์สีแดงกับสีดำตัวนี้นะครับก็จะต่อเข้าไปที่ในส่วนของบอร์ดที่เราสร้างขึ้นมาอยู่ข้างในจ่ายไฟเลี้ยงสีแดงของ